วัสดีค่ะวันนี้พบกับช่อง The Moment Chill ค่ะซึ่งวันนี้นะคะเราไม่ได้จะมารีแอคชั่นเนาะแต่ว่าเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องหนึ่งก็คือชื่อเรื่องว่าร่างทรงนั่นเองค่ะก็หลังจากที่เราดูจบเนาะเราก็จะมาพูดคุยเรื่องความรู้สึกหลังจากที่เราดูจบแล้วก็อธิบายฉากบางฉากที่คนต่างชาติอาจจะไม่เก็ตเกี่ยวกับพิธีกรรมต่างๆอะไรเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่เราอธิบายก็คือมันไม่ใช่ความรู้ที่แบบว่าเปิดหนังสืออ่านหรือว่าเซิร์ชอะไรเล็กน้อยนะแต่ว่ามันเป็นการแบบได้ยินผ่านหูว่าเขาทำอย่างเงี้ยเพราะอันนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าความรู้ไม่ได้แน่นขนาดนั้นเพราะฉะนั้นก็จะเป็นสิ่งที่ผ่านหูมาก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งได้นะคะก็เขียนไว้แฮชแท็กข้างล่างก็คือความเชื่อส่วนบุคคลนะคะก็เดี๋ยวเราจะมาพูดเป็นข้อว่าในความรู้สึกของที่หลังจากที่ดูหนังเรื่องนี้จบแล้วมันเป็นยังไงหรือว่ายังไงบ้างเดี๋ยวเริ่มที่เจนนะคะว่าในหัวข้อแรกเราจะพูดเรื่องอะไรกันบ้างคะในหัวข้อแรกเราก็จะมาพูดกันถึงความรู้สึกครั้งแรกที่เราได้ดูภาพยนตร์เรื่องนี้หมายถึงแบบในช่วงต้นเรื่องอะไรเงี้ยเรารู้สึกแบบยังไงกับการถ่ายทอดเรื่องของมันบ้างการวางมุมกล้องหรือว่าการดำเนินเรื่องของเขาอะไรประมาณนี้แต่ว่าในส่วนตัวของเจนนะเริ่มที่เจนก่อนเลยก็ได้ในส่วนตัวของเจนตั้งแต่ที่เจนดูเจนรู้สึกว่าแอบคิดเล็กๆว่าเหมือนแบบเฮ้ยมันเหมือนจริงจังวะมันเหมือนจริงเหมือนแบบเราตั้งกล้องแล้วแบบไปดูชีวิตของคนนั้นจริงๆจนในใจเราลึกๆเราคิดว่าเฮ้ยนี่มันคือเรื่องจริงหรออะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่งแบบไปกลางๆเรื่องอะไรประมาณนี้ที่แบบว่ากล้องสามารถไปถ่ายในห้องน้ำผู้หญิงได้หรือว่าการที่แบบถ่ายเลือดออกหรือว่าการที่ถ่ายแบบฉากแบบ18 บวกมีเพศสัมพันธ์กันเราก็เลยรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นเรื่องแบบเรื่องแต่งแล้วแหละแบบว่าเป็นเรื่องที่ถ่ายทำให้มันเสมือนจริงๆอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็ในอีกความรู้สึกหนึ่งของเราคือเรารู้สึกว่าแอบมึนนิดคือหมายความว่ามึนหัวกับมุมกล้องที่แบบถ่ายใส่ไปใส่มาอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เราแบบรู้สึกเวียนหัวหน่อยเพราะว่าเราไม่ค่อยชินกับการที่แบบกล้องมันไม่นิ่งเราต้องตามตัวคนแต่ฉันรู้สึกว่าการถ่ายทำมันน่าจะยากคล้ายๆแบบเราต้องลองเทคตลอดเวลาอะไรประมาณเนี้ยแล้วส่วนพี่จีล่ะมีความรู้สึกไงต่อภาพยนตร์เรื่องนี้ภาพยนตร์เรื่องนี้เอาจริงๆตอนแรกที่ดูทีเซอร์ฉันก็คิดว่ามันน่าจะถูกถ่ายทอดมันเป็นเรื่องสารคดีอยู่แล้วตอนแรกเป็นฟิลนั้นแต่คิดว่าน่าจะไม่ใช่สารคดีเพราะมันเป็นภาพยนตร์อะไรแต่สุดท้ายภาพยนตร์ที่ออกมามันก็คือแบบตามติดชีวิตอะไรเงี้ยก็คล้ายๆสารคดีด้วยมุมภาพตั้งแต่ดูทีเซอร์ก็เลยแบบไม่ได้ว้าวเท่าไหร่พอไปดูในหนังว่ามันก็คิดอยู่แล้วว่าน่าจะเป็นสารคดีตามติดชีวิตใครสักคนนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าที่เราเดาผิดแบบเป็นลองของหรือว่าการเล่นของใส่กันแบบเราตอนแรกคิดว่าเป็นสองฝ่ายของการเข้าทรงอะไรเงี้ยแล้วมาเล่นของใส่กันแล้วจะมีการแก้ของหรืออะไรก็ตามแต่ไม่ใช่มันเป็นการพิธีการแลกเปลี่ยนร่างทรงจากรุ่นนึงไปสู่รุ่นนึงอะไรเงี้ยว่าจะมีอาการเป็นอะไรบ้างแล้วจะเปลี่ยนถ่ายเป็นอะไรอย่างนี้แต่ว่าประทับใจในความหลอนที่เขาสร้างมาแบบเอฟเฟกต์ทุกอย่างคือมันดีแล้วมันดูสมจริงมันดูเจ็บปวดจริงมันดูหลอนจริงมันดูแบบน่ากลัวจริงอะไรเงี้ยก็คือดูจบกูไม่สามารถลุกลงไปฉี่ได้อะไรเงี้ยก็น่ากลัวจริงมันก็ความรู้สึกก็จะมีประมาณนี้ก็มันไม่ได้มีอะไรคาใจแต่จะมีคาใจแค่ตอนจบอะไรอย่างนี้เล็กน้อยแล้วก็จะมีคาใจตอนที่รถคันนี้สีแดงแล้วแม่ตอนนั้นไปแทนลูกจะมีอันนั้นแต่เดี๋ยวเราค่อยพูดว่าเราคาใจเรื่องอะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นที่แบบดูหนังจบแล้วมันคาใจเล็กน้อยอะไรเงี้ยแต่ตอนจบตอนเนี้ยก็ยังคาใจอยู่ก็ความรู้สึกก็จะประมาณนี้ละกันใช่ค่ะแล้วก็มาต่อที่หัวข้อที่2เลยละกันก็คือหมายถึงว่าพอเราดูเนื้อเรื่องไปสักระยะเวลาหนึ่งเนี่ยตอนณขณะที่เราดูเราพอจะเดาเนื้อเรื่องได้ไหมว่ามันจะไปยังไงต่อ1 2 3 4เราเอาสั้นที่สุดนะเราคิดว่าพิธีกรรมต้องสำเร็จเราคิดว่าสุดท้ายคือมิงน่าจะมาเป็นคนปกติแม่ตายไม่ตายไม่รู้แล้วแม่อาจจะรอดด้วยตอนแรกคิดแล้วพิธีกรรมต้องสำเร็จคือเราสั้นมากที่เราคิดว่าเรื่องมันน่าจะประมาณนี้เพราะเรื่องมันมานำเสนอแบบเป็นการเปลี่ยนร่างทรงก็เลยแบบทุกอย่างมันน่าจะสำเร็จแล้วก็เพอร์เฟกต์เพราะว่าทุกอย่างมันก็คือทำสำเร็จมาตลอดไม่ว่าจะเป็นการตามหามิงหรือว่าอะไรก็ตามแบบตามหาตัวมิงแล้วก็พยายามแก้ไปเรื่อยๆว่ามิงได้มีตัวอะไรสิงเข้าอยู่แล้วก็หาคนมาช่วยมิงได้ตลอดเวลาคือทุกอย่างมันดูสำเร็จก็เลยคิดว่าพิธีกรรมที่จะแก้มิงกลับเป็นร่างคนปกติที่มีจิตวิญญาณของมิงอยู่ในร่างปกติน่าจะสำเร็จแต่ท้ายคือตอนที่บทสรุปมาว่ามันไม่สำเร็จคือหนังแม่งก็นำเสนอแบบว่าคุณไปคิดต่อเองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันจะยังไงคุณจะเชื่อในสิ่งที่เขานำเสนอมาหรือไม่อะไรอย่างนี้ซึ่งส่วนตัวของดิฉันก็คิดแบบเจ้เลยว่าสุดท้ายแล้วมันต้องสำเร็จแต่เนื้อเรื่องตรงกลางเป็นยังไงไม่รู้แต่ตอนจบมันต้องแฮปปี้อันนี้คือความรู้สึกของฉันนะหมายถึงว่าแบบถ้าเกิดเดาเนื้อเรื่องแต่ฉันก็รู้สึกว่ามันต้องมีอุปสรรคบ้างหรือไม่ก็ทำให้คนดูลุ้นนิดนึงตอนที่ป้านิ่มตายอะไรประมาณนั้นแล้วแบบเฮ้ยมันแบบมันหนักเข้าถึงขั้นแบบป้านิ่มต้องตายแสดงว่าพิธีมันจะสำเร็จหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ฉันปักใจแล้วว่ายังไงมันก็ต้องสำเร็จอะไรประมาณนี้แต่สุดท้ายมันก็เป็นอย่างที่ทุกคนเห็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนจบมันก็แอบคาใจนิดนึงอย่างที่พี่จีบอกแต่ว่าเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีนึงว่าตอนจบมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราก็มาต่อที่หัวข้อที่3ฉากไหนที่พี่จีดูในภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วเจ้รู้สึกว่ามันน่ากลัวก็ในที่ดูมาจบแล้วเรารู้สึกว่าน่ากลัวไอฉากที่เอาหมาไปต้ม
จะเป็นมันหลายๆฉากที่รวมกันในการแบบเฝ้ามิงอะในก่อนที่จะทำพิธีเพื่อให้มิงกลับมาสู่ปกตินะฉากที่มิงเอาหมาไปต้มอะมันเหมือนเป็นเปรียบเทียบว่าใครทำอะไรก็ได้สิ่งนั้นคือแม่เขาเป็นคนขายหมาแล้วสุดท้ายคือมิงก็คือต้มหมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเรื่องหมาอะไรเงี้ยมันก็จะเกิดมาตั้งแต่แบบต้นเรื่องที่ตอนแรกหมาตายไปแล้วตั้งแต่ต้นเรื่องที่เขาขับรถผ่านแล้วก็มีหมาตายแล้วคือตอนที่เฝ้าดูระแวงว่ามิงจะทำอะไรบ้างก่อนที่จะเข้าสู่พิธีจะแบบเอามิงกลับมาอะไรเงี้ยมิงก็คือเอาไปต้มหมาก็เลยดูแบบสยองฝันแล้วมิงก็เอาหมาที่ต้มนั้นมากินแล้วก็แบบหน้าตาอีมิงก็คือเหมือนจะแบบไม่ใช่คนไปทุกทีอะไรเงี้ยก็เหมือนที่เขาพูดว่ามิงอ่ะเหมือนเป็นรถยนต์ที่มีกุญแจเสียบไว้แต่ว่าจะมีใครมาขับก็ได้ก็คือในร่างนี้ก็คือไร้วิญญาณมิงแล้วอะไรเงี้ยก็น่ากลัวจริงๆตอนกินหมาอะไรเงี้ยแต่มันมีหลายตอนแม้แต่ตอนฉี่อะไรเงี้ยแต่ตอนกินหมากูสยองสุดอะไรเงี้ยเพราะหมามันเอาไปต้มสดๆร้อนๆอะไรเงี้ยฉันไม่ชินแค่นั้นแหละโอเคก็ประมาณนี้ละกันฉากที่สยองที่สุดในทุกอย่างที่ได้ดูผ่านๆตามานะในความรู้สึกฉันแต่ของฉันนะฉันรู้สึกฉันกลัวฉากที่เหมือนแบบทุกคนพยายามจะจับตัวมิงไปแบบออกมาจากห้องอะไรอย่างเงี้ยเพื่อดูว่ามิงเป็นอะไรประมาณนี้แล้วพอเปิดประตูไปแล้วเหมือนแบบมิงแบบถอดเสื้อผ้าแล้วล่างแบบแห้งเลยอะแบบเอฟเฟกต์แม่งน่ากลัวก็แบบเป็นฉากที่แบบทุกคนพยายามที่จะมัดตัวมิงไว้อะฉากนั้นมันเป็นฉากที่แบบคือเจนน่ากลัวด้วยเอฟเฟกต์ของร่างกายมนุษย์อะที่มันผอมขนาดนั้นแล้วมันแบบเหมือนปีศาจจริงๆอะแล้วหน้าดำอะเจนรู้สึกวิฉากนั้นแม่งน่ากลัวจัดเลยมันเหมือนไม่ใช่คนใช่แล้วก็อีกฉากหนึ่งที่กลัวสุดก็คือฉากตอนจบอะฉากตอนจบที่แบบว่าใช่ที่เผาแม่ตัวเองอะคือแบบโหแบบน่ากลัวจัดแล้วก็มุมกล้องที่เหมือนแบบว่าพอมีคนมากัดแล้วกลายเป็นสัตว์อะโหฉากนั้นแบบน่ากลัวแบบลุ้นระทึกว่าแบบเฮ้ยจะรอดปะวะอะไรอย่างเงี้ยแม้แต่คนถ่ายก็ยังโดนกัดอะมันเลยทำให้เรารู้สึกแบบโหแบบของจริงอะอะไรอย่างเงี้ยการถ่ายทำนี่ก็จะขอเสริมว่าคนมันน่าจะไม่เก็ตว่าทำไมลูกศิษย์คนข้างล่างอะถึงกลายเป็นแบบสัตว์เลื้อยคลานอะไรเงี้ยอันนี้มันจะเกิดในความเชื่อนะหรือว่าเราจะเขียนข้างล่างว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลว่าคือเขาอาจจะสักเกี่ยวกับสัตว์เช่นลิงเสือหนุมานงูอะไรเงี้ยไว้ข้างหลังแล้วของอาจจะเข้าแล้วก็เลยแบบกัดทุกคนแม้แต่ตากล้องก็โดนอะไรเงี้ยก็จะเป็นส่วนเสริมไปนิดนึงว่าคนอาจจะงงว่าอะไรเป็นดวงวิญญาณที่เข้าเขาอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นเรื่องการสักแต่ถ้าไม่ใช่การสักก็เป็นดวงวิญญาณของที่แบบเจ้ากรรมนายเวรของมิงเนี่ยแหละที่เป็นคนเข้าเขาแต่ฉันก็รู้สึกว่าจะเอียงไปทางสักมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะข้อสุดท้ายนะคะก็คือว่าเรารู้สึกยังไงกับตอนจบที่เราดูเสร็จแล้วเราอยากจะขยายความอะไรจากตอนจบที่เราได้จากตรงนั้นไหมจากมุมค้างคาอยู่ประมาณนั้นก็สิ่งที่แบบว่ามันเคยค้างคาอยู่ในแบบนั่งดูแล้วแบบมันมีจุดหนึ่งที่บางทีก็ค้างคาว่าบุคคลคนนั้นอะที่มิงเคยฝันมันจะเป็นความฝันหนึ่งที่มิงได้เล่าผ่านกล้องตัวนั้นที่แบบว่าคนที่เป็นแบบว่าเหมือนนักศึกษาหรืออะไรสักอย่างเพื่อไปเก็บข้อมูลเรื่องการเปลี่ยนถ่ายร่างทรงเขาไปติดตามชีวิตมิงมากขึ้นเพราะว่ามิงจะมีการแบบขยับการเปลี่ยนถ่ายร่างทรงแล้วมันจะมีครั้งหนึ่งที่มิงก็เล่าเรื่องความฝันเพราะว่าเขาได้เจอคนแบบเป็นชายไทยโบราณใส่ชุดกระโจงแดงแต่ว่าถือดาบหรือถือดาบมันจะถือดาบด้วยแล้วก็ถือหัวอันนึงแล้วหัวนั้นได้สื่อสารกับมิงแต่มิงได้บอกกับกล้องว่าเขาไม่รู้ว่าในหัวนั้นที่โดนตัดมาแล้วได้พูดว่าอะไรแล้วพอดูจบจากฉากนั้นเราก็คิดว่าน่าจะเป็นยมบาลแหละแต่พอไปเรื่อยๆมันก็เหมือนมีเฉลยว่าเพื่อนของป้านิ่มที่เป็นป้าของมิ้นได้พูดว่าบรรพบุรุษของพ่อมิ้งได้ทำการแบบตัดหัวคนมาเป็น100 คนพันคนแล้วซึ่งบรรพบุรุษไม่ว่าจะเป็น100 ปีพันปีมันก็ยังเป็นบรรพบุรุษของตระกูลนี้อยู่ดีแล้วก็ทุกอย่างก็เล่าเรื่องว่ามันเป็นโชคชะตานำพามาแต่งงานกับแม่อะไรเรียบร้อยแล้วนะแต่ว่าสุดท้ายที่เราจะมาเชื่อมโยงก็คือเขาได้เป็นคนทำอาชีพตัดคอแล้วเขาบอกว่าหัวสุดท้ายได้อาฆาตคนที่ตัดคอนี้มากว่าขอให้ลูกหลานไม่เจริญแล้วก็ขอให้แบบทำผิดไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบสะท้อนกลับมาว่าคนที่มิ้งฝันอาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรแล้วก็อาจจะเป็นบรรพบุรุษแล้วก็เป็นหัวที่สาปแช่งตระกูลนี้มาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยในสิ่งที่เราคิดว่าถ้าไม่ใช่ยมพบาลก็เป็นอันนี้ว่าจะเอาตัวมิ้งไปอยู่แล้วอะไรเงี้ยมิ้งก็เลยไม่รอดแต่หลังจากที่ดูฉากเนี้ยกูก็ยังคิดว่ามิ้งน่าจะรอดอะไรเงี้ยเพราะก็รู้สึกว่าป้านิ่มก็ดูเก่งเหมือนกันอะไรเงี้ยนะสิ่งที่ก็จะขยายความนึงว่าในความฝันมิ้งจะเป็นบุคคลไหนได้บ้างแล้วตอนจบเจนเป็นยังไงบ้างว่ามีอะไรที่อยากจะคลายที่อยากจะพูดหรือว่ารู้สึกยังไงบ้างหลังที่ดูจบแล้วใช่หลังจากที่เจนดูจบแล้วคือเจนรู้สึกตอนแรกที่ดูเจนรู้สึกว่าพิธีมันน่าจะสำเร็จอะไรเงี้ยแต่พอพิธีมันไม่สำเร็จเจนก็เลยรู้สึกว่าแล้วยังไงต่อแล้วค่ำคืนนี้ผ่านไปแล้วมิงจะต้องไปกัดคนทั้งหมู่บ้านไหมแล้วทุกอย่างมันจะกลายเป็นเหมือนแบบซอมบี้ไปกินทั้งประเทศอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเพราะว่าคนที่เก่งที่สุดก็คือตายหมดแล้วเข้าใจป้านิ่มก็ตายอาจารย์ที่เป็นเพื่อนป้านิ่มที่ยิ่งใหญ่ก็ตายอะไรประมาณเนี้ยและฉันน่ะ
แต่ว่าตอนแรกที่ฉันดูฉันด่าไอ้คนนั้นมากคนที่เป็นน้าของมิงอะที่เหมือนแบบว่าดูแลลูกอยู่ที่บ้านอะไรประมาณเนี้ยแล้วเหมือนแบบว่าอาจารย์ก็บอกว่าให้ปิดยันไว้ถ้าพิธียังไม่เสร็จห้ามเปิดประตูมิงทำอะไรก็ห้ามเปิดอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันมีเสียงเด็กออกมาจากห้องอะแล้วมึงเปิดประตูอะกูเลยแบบโอ้แต่มึงก็เข้าใจใช่ไหมว่ามันเป็นคาถาแต่กูเข้าใจว่ามันเป็นคาถาแต่ในความรู้สึกเจรู้สึกว่าลูกมึงก็อยู่ในเปนั่นแหละแต่มึงแค่แบบว่าโดนมนของมันน่ะหลอกในอันเนี้ยมันเป็นแบบจิตของน้าเขาอ่อนได้แหละใช่ประมาณนั้นฉันก็เลยรู้สึกแบบอาจจะเป็นด้วยความที่แม่รักลูกอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอาจจะโดนหลอกง่ายอะไรเงี้ยแต่ฉันรู้สึกแบบถ้ามึงไม่เปิดประตูเรื่องทุกอย่างมันก็จบแล้วอะไรเงี้ยในความรู้สึกของฉันนะฉันรู้สึกแบบนั้นแต่ว่าอีมิงอ่ะไปขโมยลูกอ่ะมันทำให้แบบเขาหลอนก็ถูกของเขาอีกก็รู้ว่าถูกแต่ฉันก็รู้สึกว่าถ้ามึงอดทนอย่างนิดนึงทุกอย่างจะจบทุกอย่างจะสบายอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ในตอนจบอ่ะคือฉันงงว่าเขาตัดไปใช่ไหมสมมติว่าพิธีมันไม่สำเร็จไฟไหม้จบแล้วเขาขึ้นบทสัมภาษณ์มาบอกว่าบทสัมภาษณ์สุดท้ายของป้านิ่มแล้วป้านิ่มก็เหมือนแบบว่าแล้วป้านิ่มก็แบบว่ากำลังทำพิธีอะไรสักอย่างอยู่แล้วก็โยนทิ้งไปอะไรเงี้ยแล้วเขาก็มาสัมภาษณ์ว่าเกิดอะไรขึ้นนู่นนี่นั่นอะไรประมาณเนี้ยนั่นแหละมันเลยเป็นจุดที่ทำให้ฉันรู้สึกว่าอีบทสัมภาษณ์เนี้ยมันคือแบบทุกอย่างที่เกิดขึ้นในพิธีกรรมอะแม่งคือความคิดของป้านิ่มเว้ยมันคือความคิดของป้านิ่มที่แบบว่ากำลังขอพรอะไรเงี้ยแล้วเราก็คิดทุกอย่างอะไรเงี้ยเพราะว่าฟังจากที่เขาพูดอะคือเขาบอกประมาณว่าฉันกำลังคิดถึงเรื่องวันทำพิธีอะไรเงี้ยว่าการทำพิธีมันอาจจะไม่มีประโยชน์อะไรเลยก็คือแสดงว่าเรื่องทุกอย่างที่กูดูมาทั้งหมดอะเป็นความคิดของป้านิ่มคือมันยังไม่เคยเกิดขึ้นจริงอะไรประมาณเนี้ยมันก็เลยทำให้กูรู้สึกแบบกูดูหนังความคิดเหรอกูดูหนังความคิดเหรออะไรประมาณเนี้ยมันเป็นอารมณ์ประมาณนั้นอะไรประมาณเนี้ยมันก็เลยทำให้เรารู้สึกแบบแต่ว่าความคิดเนี้ยฉันไม่ได้คิดเองนะคือฉันดูแล้วก็มีน้องอีกคนนึงอ่ะมาพูดคือน้องก็ดูด้วยกันนั่นแหละแล้วน้องก็เลยพูดชุดความคิดนี้มาแต่ในชุดความคิดของเจนะคือเจนแค่รู้สึกว่าพิธีกรรมมันไม่สำเร็จจริงๆนั่นแหละแล้วภาพยนตร์อ่ะก็เลยฉายย้อนฟีดแบ็กกลับไปว่าที่มันไม่สำเร็จอ่ะเพราะว่าในความเชื่อของป้านิ่มที่มีต่อย่าบาหยันนะคะมันลดลงอะไรอย่างเงี้ยคุณย่าป้านิ่มก็เลยเสียชีวิตลงอะไรประมาณนี้ค่ะมันก็เลยทำให้พิธีกรรมไม่สำเร็จก็เดี๋ยวถ้าเสริมของเจนว่ามันเป็นความคิดเดียวกันว่ามันเป็นเรื่องจริงอะไรเงี้ยแล้วก็บทสัมภาษณ์สุดท้ายมันจะอาจจะเป็นแบบเมมโมรี่การ์ดที่เหลืออยู่แล้วพี่คนอาจจะไปเก็บเมมโมรี่การ์ดมันมาแล้วก็เสียบว่าบทสัมภาษณ์สุดท้ายของป้านิ่มอ่ะก่อนตายว่าเรื่องทุกอย่างเป็นเรื่องจริงว่าเขาได้พูดอะไรไว้บ้างอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเขาได้พูดว่าย่าบาหยันอาจจะไม่มีอยู่จริงในคำพูดของเขาหรือว่าเขาพูดว่าไม่มีคำว่าอาจอ่ะเขาบอกว่าย่าบาหยันไม่มีอยู่จริงอะไรเงี้ยมันทำให้แบบคนดูก็งงว่าเราที่ทำมาตลอดว่าเขาทำให้เวรกรรมที่แบบไม่ว่าจะเป็นคนที่กินแบบซากงูแล้วก็ทำให้หายป่วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ถือว่าเป็นความศรัทธาที่เขาทำให้หายแล้วก็เรารู้สึกว่ามีอยู่จริงแหละในความแบบว่าศรัทธานั้นแล้วก็ทำให้คนแบบว่ามีเวรกรรมอะไรเงี้ยหายด้วยฤทธิ์เดชของย่าบาหยันอะไรเงี้ยแต่ด้วยแบบย่าบาหยันที่โดนแบบมีหุ่นเพื่อสักการะอะไรเงี้ยโดนตัดคอไปแล้วเราเลยรู้สึกว่าพอโดนตัดคอความศรัทธาของป้านิ่มกับย่าบาหยันก็เลยลดลงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในพลังอำนาจของย่าบาหยันอะอาจจะมีอยู่จริงที่ทำให้คนหายหรือว่าอะไรหายก็ได้แต่พอตัดคอแล้วความศรัทธาก็เลยลดลงอะไรเงี้ยในความรู้สึกเรานะมันก็คือแบบตามข้างล่างค่ะความเชื่อส่วนบุคคลนะคะในการตีความตอนจบนี้ถ้าไม่ใช่ชุดความคิดของป้านิ่มว่าทั้งหมดมันเป็นแค่แบบฉายความคิดว่าป้านิ่มคิดอะไรเงี้ยมันก็น่าจะเป็นแบบว่าบทสัมภาษณ์สุดท้ายจริงๆแล้วป้านิ่มก็สิ้นศรัทธาจริงๆว่าหลานเขาอาจจะไม่หายจริงๆแหละอะไรเงี้ยค่ะก็พอหลังจากที่เราพูดถึงตอนจบแล้วนะคะเราก็จะมาพูดถึงปมกันต่อเพราะว่าในหนังเรื่องนี้มันจะมีบางปมที่เราอาจจะต้องมาขยายความนิดในความรู้สึกเราอย่างเช่นปมเรื่องแรกที่เราจะพูดถึงก็คือเป็นเรื่องปมของคุณแม่ที่เสียสละที่เหมือนแบบว่ามีคนถามว่าพิธีกรรมนี้จะสำเร็จไหมอะไรเงี้ยแล้วอาจารย์ไม่ใช่อาจารย์สิแล้วเพื่อนของป้านิ่มที่แบบว่าเป็นร่างทรงเหมือนกันที่เก่งๆอ่ะเขาก็ได้พูดว่าคุณเคยได้ยินคำว่ารถคันนี้สีแดงไหมอะไรประมาณนี้ก็คือเป็นการแทนที่อะไรอย่างเงี้ยคือเอาแม่มาแทนที่ลูกแต่ว่าบางคนที่ดูอาจจะงงได้ว่าทำไมถึงต้องให้คุณแม่มาแทนที่แล้วทำไมไม่แก้ที่ลูกเลยอะไรประมาณนี้ในความเข้าใจของเจนต่อภาพยนตร์เรื่องนี้ต่อซีนนี้เจนรู้สึกว่าด้วยความที่คุณแม่เขาไปฟังมาว่าทุกอย่างมันเป็นลิขิตของฟ้าอะไรประมาณนี้แม่เขาก็เลยพูดมาคำนึงว่าต่อให้กูต้องตายแต่กูต้องช่วยลูกให้ได้ประมาณนี้อารมณ์เขาประมาณนี้ฉันก็เลยรู้สึกว่าแม่อาจจะมีความรู้สึกผิดต่อลูกต่อน้องสาวตัวเองว่าน้องสาวต้องมารับหน้าที่เป็นร่างทรงของคุณย่าบาหยันแล้วก็แบบตัวเองมาแต่งงานกับผู้ชายคนนี้แล้วลูกก็เลยกลายเป็นแบบนี้เขาก็เลยรู้สึกแบบอยากจะแก้เรื่องราวทั้งหมดด้วยตัวเองเขาก็เลยยอมที่จะแบบว่าเป็น
เป็นรถคันนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสวมหัวโขนแทนให้ดวงวิญญาณอะคิดว่าตัวเองอะเป็นลูกประมาณเนี้ยเพราะว่าหนึ่งเลยแม่ก็กลัวที่ลูกจะตายเหมือนกันเพราะว่าถ้าเกิดพิธีกรรมไม่สำเร็จลูกก็ตายเขาก็เลยอยากที่จะเซฟลูกอย่างที่สองก็คือเขาจะได้แก้ความรู้สึกผิดของตัวเองถ้าสมมติว่าเขาสามารถทำพิธีกรรมนี้สำเร็จอะไรประมาณเนี้ยแม่ของมิงอะค่ะก็เลยยอมที่จะมาเป็นร่างทรงแทนลูกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ให้มิงอยู่บ้านประมาณนั้นค่ะทุกคนอันนี้ในความเข้าใจของเรานะแต่อันเนี้ยถ้าเสริมจากเจนนิดนึงอะในสิ่งที่เจนพูดอะเราก็มีความคิดอันนี้แต่ว่ามันจะมีอีกอย่างหนึ่งที่เราคิดไว้ก็คือถ้าให้แม่อะมาเป็นแบบคนที่อยู่แทนมิงอะที่ไม่ต้องเอามิงมาทำพิธีอะแต่คนมองที่มองเข้าไปในหนังมันรู้สึกว่ามันยุ่งยากกว่าทำไมถึงไม่แก้ที่ตัวมิงใช่ปะล่ะแต่ว่าถ้าเรามองไปแล้ววิญญาณมิงอะที่เป็นมิงจริงๆอะมันเหลือน้อยนิดมากที่จะบังคับให้มันแบบอ้วกสิ่งไม่ดีออกมาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยในความรู้สึกเรานะแต่ว่าถ้าให้เป็นแม่ที่มีสติสัมปชัญญะและยังมีวิญญาณของแม่อยู่แล้วมีวิญญาณของคนที่เป็นคนที่รู้ว่าควรจะทำอะไรอย่างเงี้ยอยู่อะพอมีสิ่งไม่ดีเข้ามาร่างกายมันก็มีการกำจัดออกไปมีการอ้วกออกมาอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเอาสิ่งไม่ดีของมิงมาทำเลยอ่ะมันอาจจะไม่สำเร็จคือมันขัดขืนนะเป็นเด็กที่บังคับอะไรไม่ได้อยู่แล้วในร่างของมิงอ่ะก็เลยเอาแม่มาแทนมิงแทนเพื่อจะได้แบบว่าถ้าในที่เจนพูดก็จริงถ้าแม่ตายก็โอเคแต่มิงรอดเพราะว่าในความรู้สึกนั้นแม่เขาก็โอเคอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ในความคิดข้างต้นน่ะในความรู้สึกเราคิดว่าการที่ใช้แม่เพื่อที่แบบว่าแม่ยังมีสติสัมปชัญญะที่รู้ว่าถ้าของไม่ดีเข้ามาในร่างกายก็ยังจะอ้วกได้หรือบังคับที่จะทำอะไรได้ตามเพื่อนของป้านิ่มหรือว่าอาจารย์ใหญ่ได้บอกไปว่าควรจะทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นมิงที่แบบว่าแม่งโดนสิงโดยที่วิญญาณมิงก็ไม่ได้อยู่ในร่างแล้วมันบังคับหรือพูดอะไรยากว่าควรจะทำอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเสริมนิดนึงของเจก็จบประมาณนี้แล้วกันว่าทำไมแม่ต้องไปแทนลูกมันก็เสริมไปแล้วว่าประมาณนี้แล้วกันในความคิดของเราสองคนแล้วเจมีปมอะไรเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้ที่อยากจะบอกกับคนดูอีกไหมอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นในเรื่องของพิธีกรรมบางพิธีกรรมอะไรเงี้ยซึ่งบางคนอาจจะไม่เข้าใจในเหมือนแบบคนไทยที่ดูคืออาจจะเข้าใจในพิธีกรรมนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าคนต่างชาติหรือว่าคนเกาหลีที่ดูอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าเวลาไปฉายต่างประเทศอ่ะเขาอาจจะงงในพิธีกรรมนี้อยู่นิดนึงก็คือการแช่ว่านการนอนแช่ว่านทำไมถึงต้องแช่อะไรประมาณนี้ค่ะถ้าเกิดเป็นตามความเชื่อคนไทยหรือว่าสิ่งที่เราได้รับรู้มาตัวเจนเองได้รับรู้มาแบบนี้ก็คือเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงเพื่อที่จะไปต่อสู้กับเรื่องราวชั่วร้ายหรือว่าผีชั่วร้ายที่เราจะไปทำพิธีนั่นเองค่ะถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนี้นะคะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้กับพวกเราชาว The Moment Chill ด้วยนะคะแล้วก็ถ้าใครมีอะไรก็มาถกเถียงเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้ได้ว่าทุกคนมีความคิดเห็นยังไงนะคะก็สำหรับวันนี้พวกเราไปก่อนแล้วบ๊ายบาย